ก็เนื่องในโอกาสการฉลองครบรอบ 72 ปีของสาธารณรัฐอินโดนีเซียหรือ Republic of Indonesia นะครับองค์กรวิทยุสมัครเล่นของอินโดนีเซียก็เลยมีอีเวนต์พิเศษนะครับมีสัญญาณเลขขานพิเศษคือ Yankee Bravo 72 Radio India /0-9 นะครับแล้วก็ให้เพื่อนสมาชิกที่เป็นนักวิทยุสมัครเล่นในโลกเนี่ยติดต่อเข้าไปนะครับแล้วเราลองดูซิว่าเราจะหาเขาเจอไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับYankee Bravo 72 Radio Italy Portable 6 Yankee Bravo มาดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวลองติดต่อดู Calling secure Hotel Sugar Number 0 Delta Japan United Hotel Sugar 0 Delta Japan United over Foxtrot Queen America go ahead ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองเรียกขานใหม่ Hotel Sugar 0 Delta Japan United Hotel Sierra Zero go ahead Thank you Hotel Sierra 0 Delta Japan United over Thank you for calling my friend I was calling you but I thought you're number one Thank you for calling my friend Hotel Sugar 0 Delta Juliet Uniform 59 QSL Thank you very much. Congratulations to your 72nd anniversary of Republic of Indonesia. You are also 5/9 to Bangkok area, Thailand. Thank you very much. Thank you for calling from Bangkok. You 59 booming here. No problem. Thank you for calling. 73. Thank you. Bye bye. ก็เรียบร้อยนะครับเราคุยกับเพื่อนแล้วก็แสดงความยินดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของนักวิทยุสมัครเล่นที่เราสามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆในเวทีโลกได้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่ชมรมนะครับเป็นEcho 20 Alpha Echo ชมรม The DXer นะครับถึงแม้ว่าไม่ได้มีใบอนุญาตที่จะเป็นพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นกลางยังไม่ได้นะครับก็ยังสามารถมาชมหรือออกอากาศได้นะครับโดยใช้สถานีกับสเตชันนะครับขอบคุณมากครับ